แม่ฮะ หนูอยากกินไก่ทอด ถ้าได้กินจะเห่าแมลงสาบให้เป็นการตอบแทนฮะ ไม่ได้จ้าลูก ของคนกิน หมาห้าม จังหวะนี้แหละงำได้ไก่ทอดแล้ว ใส่เกียร์หมาโลดงำอาหารเม็ดหลักพันฉันไม่สน แต่ดิ้นรนเพื่อไก่ทอดฉันยอมตาย ไอหมาพวกเนี้ยมันวางแผนกันมานี่หว่า แผนล่อเสือออกจากถ้ำสำเร็จ ใครมีลูกรักชอบกินไก่ทอดแบบนี้บ้าง คอมเมนต์มาปลอบใจแม่หน่อยค่ะ